เลยเอาแล้วอ่ะ เอาแล้วช้าอะไร มันติแคมป์นะครับวันนี้เรามาคุยกับวิกตอรี่น็อกกันดีกว่าวิกตอรี่น็อกตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นตัวลิมิเต็ดฉลองครบรอบ125 ปีอะไรไม่รู้แต่ผมจะเก็บไว้ทุกกล่องแหละที่บ้านจะมีอยู่1กล่องเอาไว้10 ปีเอาไว้ขายแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวครับพี่แล้วเฮียเอาตัวนี้ขึ้นมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวรู้ครับโอเคนี่ครับลายจะเหมือนไชนีสนิดนึงเห็นนะลายออกจีนนะออกจีนนิดนึงรุ่นนี้มันเป็นรุ่นไซเบอร์ทูนนะครับถ้าใครมีไซเบอร์ทูนรุ่นนี้นะครับแน่นอนกุลาเชษมีแล้วผมจำได้ วันนี้นะครับนี่คือไซเบอร์ทูนธรรมดาแต่ตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะครับผลิตออกมาไม่เยอะ Serial Number อยู่ตรงนี้เอากลางดูซิปั๊บนี่ Serial Number อันนี้เดี๋ยวจับ Serial Number ให้09323เจอไหมนี่Serial Number อยู่ตรงที่เปิดโกดนั่นเองนะครับก็สะสมเอาไว้นะครับของ Limited ยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังไม่ต้องห่วงนะครับมันคือรุ่น Cyber Tool นี่แหละนะแต่ลิมิเต็ดก็คือที่เห็นชัดๆคือตัวด้ามที่เป็นลายต่างหาก Serial Number นั่นเองแล้วก็มี Serial Number แต่ราคาก็อาจจะสูงกว่านิดหน่อยก็นะ 5,600 เดี๋ยวแกให้เขาดูใหม่ดิว่ามันมีอะไรมั่งเผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่มีเซเบอร์ทูนนี่ตัวที่แตกต่างจากอื่นๆจากมันจะมีไอ้พวกประแจ6เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือต่างจากวิกตัวอื่นใช่ครับที่เห็นชัดๆนะอะไรมาอะไรเงี้ยก็มีใบมีดนี่เห็นกันแล้วเห็นกันประจำแล้วไกลอะไรเงี้ยกันไกลงับมือกูไหมนี่กันไกลอะไรไม่รู้เนี่ยมีทูนเซตอย่างเงี้ยนี่แน่นอนของไซเบอร์ทูนเซตนี่คืออะไรหัวประแจต่างๆที่ไปเปลี่ยนได้ประมาณนี้นะครับที่เปิดโกดเปิดไวคุณซื้อไปคุณไม่ใช้หรอกเก็บโชว์ไว้ที่สะสมเป็นคอลเลกชันกันดีกว่าแล้วไงอีก10 ปีมาขายได้กำไรอีกถูกต้องตักมือทำเป็นเล่นไปพวกนี้ทำเป็นเล่นไปการลิมิเต็ดกำไรแล้วแหละที่เราก็ปล่อยออกตลาดบ้างสนใจก็ติดตามกันดูแล้วกันนะครับมันคือรุ่นไซเบอร์ทูนั่นเองปิดไฟเรตติ้งไหมไม่ต้องนะไม่ต้องอะรอเลยไม่ต้องเรตติ้งนะครับมันติแคม2010นะครับสนใจซื้อสินค้าหรือดูวิดีโอย้อนหลัง YouTube มันติแคม2010คิดอะไรไม่ออกเข้าไปใน Google มันติแคม2010ครับขอบคุณครับโฟกัสอีกทีเหมือนไชนีสมีทุกปีแหละมีไม่เยอะไชนีสนะเว้ยไม่ใช่ผ้าถุงบ้านเรานะแจกทั่วโลกไงเราเป็นดีลเลอร์ก็ได้